วันนี้เรามาทำเสื้อกันมัดเป็นช่องฟ้ากลมให้มัน4 ช่องเดี๋ยวเลยนะเอาเลย
นะแกะไปเลยพร้อมๆกันดูพร้อมๆกันโอ้สวยไหมน้อสวยไหมน้อนี่ให้ดูตอนแกะก่อนสวยไหมไม่เห็นแล้วก็เอามาซักเพื่อจะดูว่าสีตกมากไหมซักในกระป๋องเราจะดูน้ำถ้าสีตกมากน้ำมันก็จะโหคลากถ้าตกมากเนี่ยก็จะน้ำดูดีหน่อยไม่ต้องมานั่งเอาสายยางราดนะคะสายยางราดแล้วเปลืองน้ำบางที่เขาสอนให้เอาสายยางฉีดไม่รู้จะฉีดทำไมใช้น้ำเท่าไหร่ก็จะพักเธอได้แต่ละตัวที่ใช้สายยางฉีดนะนี่นะเนี่ยพอน้ำที่3ก็คือจบนี่ใส่แจ๋วแหววนี่ดูน้ำซะก่อนจบด้วยน้ำที่3ก็ไม่ตกแล้วต้องเป็นให้สายยางฉีดให้เติมน้ำไม่ตกแล้วนะโอเคดาวแดงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ